introduction แนะนำบทนำ before I begin telling you what I think ก่อนที่ผมจะเริ่มบอกคุณว่าผมคิดอะไรยังไงบ้างมีความคิดยังไงบ้างเพราะว่าชื่อหนังสือเนี่ยมันชื่อว่า principles นะคะคำว่า principles คือหลักการและความเชื่อนะคะซึ่งในที่นี้มันคือหลักการการใช้ชีวิตของคนคนนี้ของคุณ Ray Dalio เองเขาก็เลยบอกว่า I want to establish that I'm a dumb shit เปิดมาบรรทัดแรกด่าตัวเองเรียบร้อยนะ I want to establish คือบอกไว้ก่อนเลยว่าผมเนี่ยเป็นไอ้โง่คนหนึ่งเป็นไอ้งั่งคนหนึ่งนะคะ not showing good judgment ก็คือไม่ได้ตัดสินใจอะไรได้ดีหรอกคือถ่อมตัวไว้ก่อนเลยอะ who doesn't know much relative to what I need to know ซึ่งแบบจริงๆแล้วผมไม่รู้อะไรเลย whatever success I've had in life has had much to do with my knowing how to deal with my not knowing than anything I know ว้าวอันนี้แค่นี้ก็รู้สึกว่าเป็น mindset ที่สุดยอดแล้วนะคะว่าเขาบอกว่าทุกความสำเร็จใดๆก็ตามที่ผมมีในชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าผมรู้ว่าผมจะจัดการกับความไม่รู้ของตัวเองยังไงต่างหากมันไม่ได้เกี่ยวว่าผมรู้อะไรแต่ผมรู้ว่าผมจะจัดการกับความไม่รู้ของตัวเองอย่างไรอันนี้ดีมากเลย The most important thing I learned is an approach to life based on principles that helps me find out what's true and what to do about itแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมได้เรียนรู้ก็คือวิธีการในการใช้ชีวิตที่มันอยู่บนรากฐานของหลักการที่จะช่วยให้ผมค้นหาว่าอะไรคือความจริง what's the truth what's true and what to do about it แล้วจะทำยังไงกับความจริงนั้นต่างหากก็คือเหมือนที่เราคุยกันมาในหนังสือก่อนๆทั้งหลายที่เราอ่านมาเนาะว่ามนุษย์เนี่ยมันจะมี misperceptions ใช่ไหมคะมี bias อะไรต่างๆมีความลำเอียงอคตินู่นนี่นั่น biasแล้วเราก็จะมักจะเข้าใจผิดอยู่ตลอดเวลา 70-80% ของความคิดเรานี่เป็นความเข้าใจผิดทั้งนั้นคุณเรย์ ดาลิโอเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยมันหลักการที่เขาใช้เนี่ยมันเพื่อค้นหาความจริงเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเข้าใจผิดได้น้อยที่สุดและจะดูว่าตัวเองจะทำอะไรกับความจริงที่ได้มาI'm passing along these principles because I'm now at the stage in my life in which I want to help others to be successful rather than to be more successful myself คือเขามาส่งต่อสิ่งเหล่านี้มาเขียนหนังสือแบบนี้มาส่งต่อให้เราเพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ในสเตจในช่วงชีวิตที่แบบว่าเขาไม่ได้อยากจะประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่านี้แล้วเขาอยากจะช่วยให้คนอื่นประสบความสำเร็จมากกว่า because these principles have helped me and others so much เพราะว่าหลักการพวกนี้มันช่วยเขามาเยอะมากช่วยเขาและคนอื่นๆมาเยอะมากแล้ว so I want to share them with you เขาก็เลยอยากจะแบ่งปันมันกับพวกเรานะคะ it's up to you to decide how valuable they really are and what if anything you want to do with them มันขึ้นอยู่กับเราเลยว่าคุณจะตัดสินใจใช้มันยังไงคุณจะมองเห็นว่าสิ่งนี้มีค่าแค่ไหนหรือว่ามัน how valuable they really are คือคุณจะเอาไปใช้ให้มันมีคุณค่ามากขนาดไหนนี่มันแล้วแต่คุณเลยนะคะว่าคุณจะเอามันไปใช้หรือเปล่าด้วยซ้ำ Principles are fundamental truths that serve as the foundations for behavior that gets you what you want out of life หลักการเนี่ยค่ะมันก็คือความจริงอันเป็นพื้นฐานคือ fundamental คือมันเป็นแบบเป็น baseline เลยเป็นพื้นฐานเลยที่จะทำหน้าที่เหมือนเป็นต้นตอเป็นรากฐานแห่งพฤติกรรมที่จะทำให้คุณได้สิ่งที่คุณต้องการในชีวิต They can be applied again and again in similar situations to help you achieve your goals ซึ่งหลักการนี้มันเอาไปใช้ได้ซ้ำๆเอาไปใช้ได้ตลอดเลยในสถานการณ์ที่มันคล้ายๆกันเพื่อที่จะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายให้ได้คือคำว่า principles เนี่ยมันได้อ่านมาจากหลายๆเล่มอยู่แล้วนะคะคือมันก็คือเซตความเชื่อนั่นแหละมันคือ strong beliefs มันคือ self image ของคุณนั่นเองมันคือแบบว่าสิ่งที่คุณเชื่อว่ามันเป็นจริงมันเป็นแบบว่าyou're whatever you believe that is true มันคือเซตนั้นนั่นแหละคำว่า principles นะคะบางเล่มก็จะบอกว่าเป็น beliefs บางเล่มก็ใช้คำนั้นใช้คำว่าความเชื่อไปเลย every day each of us is faced with a blizzard of situations we must respond to ทุกวันเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเราก็จะเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่มันเลวร้ายเขาใช้คำว่า blizzard ที่แปลว่าพายุลูกเห็บอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร blizzard a snowstorm พายุหิมะที่มันมีลมแรงๆมาด้วยอะค่ะเขาก็เลยเอามาเปรียบเทียบว่าเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายนั่นเองนะคะที่เราจะต้องตอบสนองที่เราจะต้องดีลกับมันWithout principles, we would be forced
to react to all the things life throws at us individually คือถ้าเราไม่มีหลักการคิดหลักคิดในการใช้ชีวิตเนี่ยเราก็จะต้องถูกบังคับให้ตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้นๆโดยทุกอย่างที่แบบว่าชีวิตมันถาโถมใส่เราอะเราก็ต้องตอบสนองไปตามนั้นเลยโดยที่เราไม่มีหลักการอะไรมันเป็นการที่ว่าเหมือนเราถูกบังคับอะคุณนึกออกไหมถูกบังคับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงเราก็เลยต้องถูกบังคับให้เลือกอะไรบางอย่างลงไป as if we were experiencing each of them for the first time ราวกับว่าเราได้เจอเหตุการณ์นั้นเป็นครั้งแรกทั้งที่จริงๆแล้วเหตุการณ์น่ะมันก็ส่งมาซ้ำๆนั่นแหละค่ะจักรวาลมันก็ส่งมาให้คุณซ้ำๆนั่นแหละมาให้คุณเรียนรู้คุณยังไม่เรียนรู้มันก็ส่งมาใหม่โดยที่คุณก็ไม่รู้ตัวว่ามันคือบทเรียนเดิมเหตุการณ์เดิมคล้ายๆเดิมนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าอ้าวเราเจอเหตุการณ์นี้เป็นครั้งแรกทั้งที่ถ้าพูดว่าความผิดหวังเราก็เจอมาหลายรอบแล้วไม่ใช่หรอทำไมยังไม่เรียนรู้ที่จะจัดการกับมันอีกอะไรเงี้ย if instead we classify these situations into types and have good principles for dealing with them, we will make better decisions more quickly and have better lives as a result. ถ้าจะเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เขาแนะนำนะคะก็คือว่าถ้าอย่างนั้นน่ะทำไมเราไม่แบ่งประเภทสถานการณ์เหล่านั้นให้มันเป็นประเภทแล้วก็ใช้หลักการที่ดีในการจัดการกับสถานการณ์เหล่านั้นที่เกิดขึ้น we will make better decisions more quickly เราก็จะตัดสินใจได้เร็วขึ้นแล้วการตัดสินใจนั้นก็จะดีกว่าเดิมแล้วก็ผลลัพธ์ก็คือคุณก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะคะ having a good set of principles is like having a good collection of recipes for success การมีหลักการที่ดีเนี่ยเป็นเซตเลยเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่คุณมีสูตรอาหารที่ยอดเยี่ยมนั่นแหละเป็นสูตรอาหารสำหรับความสำเร็จนั่นแหละนะคะ all successful people operate by principles that help them be successful though what they choose to be successful at sorry คือมันอยู่คนละหน้ากันนะมันก็เลยอ่านกระตุกกระตักนิดนึงนะคะคือเขาบอกว่าทุกคนที่สำเร็จอะค่ะเขาจะทำงานโดยเขาจะทำงานเขาจะใช้ชีวิตโดยเขาจะ based on หลักการของเขาอะไรบางอย่างที่ช่วยให้เขาประสบความสำเร็จแต่สิ่งที่เขาเลือกที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปมหาศาลเลยนะคะ What they choose to be successful at varies enormously ก็คืออย่างมากนะคะอย่างมหาศาล so that principles vary เพราะฉะนั้นหลักการที่เขาใช้มันก็จะแตกต่างกันไปด้วย to be principled means to consistently operate with principles that can be clearly explained การที่จะบอกว่าคุณใช้ชีวิตอย่างมีหลักการเนี่ยมันก็คือการที่คุณทำงานตัดสินใจต่างๆด้วยหลักการที่มันสามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนคือคุณสามารถอธิบายหลักการใช้ชีวิตของตัวเองได้อย่างชัดเจนว่าคุณมีหลักยังไงบ้าง Unfortunately most people can't do that แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโชคไม่ดีเอาซะเลยนะคะ Unfortunately ส่วนใหญ่แล้วคนเนี่ยทำไม่ได้ and it's very rare for people to write their principles down and share them แล้วยิ่งยากเลยค่ะยิ่งหายากเลยที่คนเนี่ยจะสามารถรู้ว่าหลักการใช้ชีวิตของตัวเองคืออะไรแล้วสามารถเขียนมันลงมาแล้วก็แชร์แบ่งปันกับคนอื่นได้ That is a shame ซึ่งอันนั้นน่าเสียดายมากเลย shame แปลว่า something that is regretted คือเราเสียใจกับมันทีหลังอารมณ์แบบว่าเสียดายนะคะ what a shame that is a shame I would love to know what principles guided Albert Einstein ผมก็อยากรู้นะว่ามัน principles อะไรที่นำทาง Albert Einstein Steve Jobs Winston Churchill, Leonardo da Vinci, and others, so I could clearly understand what they were going after and how they achieved it, and could compare their different approaches คือเขาก็อยากรู้ว่าคนมีชื่อเสียงที่มัมพูดไปเมื่อกี้เนี้ยค่ะเขามีหลักการในการใช้ชีวิตยังไงบ้างดูว่าเขาประสบความสำเร็จยังไงเขาไล่ตามสิ่งที่เขาต้องการยังไงแล้วก็จะได้มาเปรียบเทียบกันหลายๆวิธีว่าวิธีของใครมันเวิร์กอะไรเงี้ย I'd like to know which principles are most important to the politicians who want me to vote for them ผมอยากจะรู้ว่าหลักการอะไรที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดของนักการเมืองที่เขาอยากให้เราโหวตให้ที่เขาอยากให้ผมโหวตให้เขาว่าเขามาโหวตเขามาหาเสียงเนี่ยเขามีหลักการอะไรหรอในการใช้ชีวิตเราจะได้รู้ไงว่าเขามี mindset อะไรยังไงในการดำเนินชีวิตแล้วเขาจะตัดสินใจต่อเรื่องต่างๆเวลาเขาบริหารประเทศยังไงนะคะand to all the other people whose decisions affect me แล้วผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าหลักการอะไรของคนต่างๆในชีวิตที่ทุกคนเลยที่เขามีผลกระทบกับชีวิตผมเขามีหลักการอะไรบ้างอยากจะรู้จริงๆเลย Do we have common principles that bind us together as a family คืออย่างเราเนี่ยเรามีหลักการที่มันแบบว่า common ก็คือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
common ก็คือมันเหมือนกันนะคะก็คือเป็นหลักการที่เหมือนกันที่มันทำให้เราอะอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือเปล่า as a family เหมือนเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยเรามีหลักการเหมือนกันหรือเปล่า as a community as a nation เป็นกลุ่มองค์กรเป็นประเทศชาติเป็นชุมชน as friends across nations หรือว่าเป็นเพื่อนกันแม้แต่เป็นเพื่อนข้ามประเทศก็ได้ or do we have opposing principles that divide us หรือเรามีหลักการอะไรที่มันแบ่งแยกเราที่มันตรงข้ามแล้วมันแบ่งแยกเรา what are they พวกมันคืออะไร let's be specific เรามาเจาะจงกันเถอะ this is time when it is especially important for us to be clear about our principles นี่คือเวลาที่สำคัญสำหรับเรานะมันเป็นเรื่องสำคัญนะที่เราจะต้องชัดเจนว่าเราเนี่ยยึดถือหลักการอะไรอยู่ My hope is that reading this book will prompt you and others to discover your own principles from wherever you think is best and ideally write them down คือความหวังของผมเนี่ยก็คือการที่คุณเนี่ยอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยฉุกคิดและทำให้คนอื่นๆฉุกคิดว่าเฮ้ยหลักการของตัวเราเองอ่ะของคุณเองอ่ะมันคืออะไรที่คุณคิดว่ามันดีที่สุดสำหรับคุณแล้วก็เขียนมันลงมา ideally ก็คือในอุดมคติถ้าให้ดีมากๆก็คือเขียนมันลงมาได้ doing that will allow you and others to be clear about what your principles are and understand each other better การทำอย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้เหมือนอันนี้ว่าไปก็ตลกเนาะคิดถึงตอนที่โน้ตอุดมบอกว่าแบบเขียนลงมาเลยว่าสเปคของตัวเองคืออะไรที่เขาพูดตลกอะค่ะว่าสเปคของเราคืออะไรอันนี้ก็คล้ายๆกันเหมือนเราเขียนข้อบ่งชี้ตัวเอง เขียนว่าตัวเองมีใช้ชีวิตด้วยหลักการอะไรบ้างเพื่อทำให้เราเข้าใจกันและกันได้มากขึ้นและง่ายมากขึ้นนะคะ It will allow you to refine them as you encounter more experiences and to reflect นะคะ refine แปลว่าปรับก็คือเหมือน refine ทำให้แหลมคมมากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งสิ่งเนี้ยพอคุณเคลียร์พอคุณรู้ว่าตอนนี้ตัวเองอยู่ที่ไหนคุณจะมันจะทำให้คุณสามารถทำให้มันแหลมคมได้มากขึ้นทำให้ตัวเองเป็น version 2.0 นะคะ version 2.0 ของตัวเองได้ชัดเจนมากขึ้นคุณจะรู้ว่าตัวเองขาดอะไรดีอะไรใช้ความเชื่ออะไรอยู่ตอนนี้นะคะ as you encounter more experiences แล้วเวลาที่คุณประสบพบเจอกับประสบการณ์ชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยคุณก็จะสามารถ reflect คุณก็จะสามารถสะท้อนมันได้ which will help you make better decisions and be better understood ซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยตัดสินใจได้ดีขึ้นแล้วคนอื่นก็จะเข้าใจคุณได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะคะ having your own principles หัวข้อขึ้นมาใหม่การมีหลักการของตัวเอง we come by our principles in different ways sometimes we gain them through our own experiences and reflections เราเนี่ยก็จะสะสมprinciple ของตัวเองมาผ่านและวิธีการหลายทางที่มันแตกต่างกันไปนะคะอาจจะเป็นประสบการณ์ของเราเองหรือการสะท้อนของเราเอง sometimes we accept them from others บางครั้งเราก็รับมันมาจากคนอื่นเลย like our parents เหมือนพ่อแม่เราอย่างเงี้ยเราก็รับมาเลยทันทีนะคะ or we adopt holistic packages of principles such as those of religions and legal frameworks หรือเราอาจจะ holistic คือมันก็คือแปลว่าrelating to complete system คือเกี่ยวข้องกับระบบอะไรบางอย่างอย่างเช่นคือได้รับความเชื่อมาเป็นเซตเลยคืออย่างเช่นได้มาจากศาสนาอย่างเงี้ยได้มาเป็นเซตเลยเห็นไหมว่าศาสนาเขาบอกอย่างนี้หรือ legal frameworks หรือกฎหมายเขาบอกอย่างนี้ว่าสิ่งนี้ผิดสิ่งนี้ถูกเราก็รับมาทันทีนะคะ because we each have our own goals and our own natures each of us must choose our own principles to match themและเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยค่ะมีเป้าหมายของตัวเราเองแล้วมีธรรมชาติที่มันแตกต่างกันไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยจะต้องเลือกหลักการของตัวเองให้เราแบบเราต้องเลือกมาแมทช์เอาอะว่าอันไหนที่เราชอบอันไหนที่เรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันจริงสิ่งนี้มัน make sense while it isn't necessarily a bad thing to use others principles ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แย่นะมันไม่ได้เป็นต้องแย่เสมอไปที่เราไปใช้หลักการของคนอื่นนะคะ adopting principles without giving them much thought can expose you to the risk of acting in ways inconsistent with your goals and your nature แต่ว่าคือมันไม่แย่แต่บางครั้งเนี่ยมันจะไปขัดแย้งกับเป้าหมายของตัวคุณเองคือถ้าคุณเลือกมาโดยที่คุณไม่คิดอะไรเลยคือเขาเลยบอกว่าใช้แบบว่า without giving them much thought ก็คือความคิด much ก็คือมากคือเอามาใช้เลยเหมือนคุณฟังหนังสือเล่มนี้ไปหรือเล่มอื่นๆไปแล้วคุณหยิบมาใช้กับชีวิตตัวเองทันทีโดยที่คุณไม่ได้คิดว่ามันแบบนี่มันจะสอดคล้องกับเป้าหมายในชีวิตของเราไหมกับธรรมชาติกับจริตของเราไหมอย่างเงี้ย
แล้วคุณเอามาใช้เลยบางครั้งเนี่ยมันจะกลายเป็นผลเสียนะคะมันจะไม่เขาเรียกว่ามันจะ inconsistent คือมันจะไม่สอดคล้องกันมันจะไม่เสมอต้นเสมอปลายอะอารมณ์แบบว่าทำไมรอบนี้ทำอย่างนี้อะทำไมรอบนั้นทำอย่างนี้อะเป็นอารมณ์นั้นนะคะ at the same time และในเวลาเดียวกันนะคะ you like me probably don't know everything you need to know และในเวลาเดียวกันเนี่ยคุณก็เหมือนผมนั่นแหละที่บางทีก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างที่จำเป็นต้องรู้อะand would be wise to embrace the fact to embrace that fact แล้วคุณก็จะต้องอบกอดความจริงนั้นเอาไว้ด้วยว่าคุณก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างที่คุณจำเป็นต้องรู้บางทีคุณก็ไม่รู้ว่าคุณรู้อะไรว่าคุณไม่รู้อะไร if you can think for yourself while being open-minded in a clear-headed way to find out what is best for you to do and if you can summon up the courage to do it you will make the most of your life เขาเลยบอกว่าถ้าคุณสามารถคิดถึงตัวเองหรือมองตัวเองได้อย่างเปิดใจจริงๆในวิธีแบบมัน clear-headed way clear-headed ก็คือสามารถคิดได้อย่างชัดเจน like be able to think clearly นั่นแหละนะคะก็คือคิดอะไรได้อย่างชัดเจนเห็นทุกอย่างอย่างชัดเจนน่ะเพื่อที่จะหาว่าอะไรที่มันดีที่สุดสำหรับเราอะค่ะแล้วว่าเราจะทำยังไงแล้วมีความกล้าที่จะทำมันแบบนี้คุณใช้ชีวิตเนี่ยโอเคแน่นอนif you can't do that แต่ถ้าคุณทำไม่ได้ you should reflect on why that is ถ้าชีวิตของคุณยังไม่โอเคคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พอใจอะคุณจะต้องมาหาว่าyou should reflect คุณต้องมาสะท้อนแล้วแหละว่าทำไม why that is because that's most likely your greatest impediment to getting more of what you want out of life impediment หมายถึงสิ่งที่มันบล็อกเราไม่ให้ก้าวหน้าไป impediment นะคะคือนั่นแหละเพราะว่านั่นแหละน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณก้าวไม่ไปไหนหรือว่าแบบยังไม่ได้สิ่งที่คุณต้องการนะคะ impediment that brings me to my first principle นั่นทำให้ผมมีหลักการแรกขึ้นมาหนึ่งคือ think for yourself to decide นะคะให้คุณคิดกับตัวเองแล้วให้ตัดสินใจนะคะ1 what you wantคุณต้องการอะไร2 what is true อะไรคือความจริง and the third one what you should do to achieve one in the light of two อันนี้ดีจังอันนี้คือเป็นคำตัวใหญ่ๆเลยนะคะ think of yourself to decide คุณให้วันนี้คุณนั่งลงแล้วถามกับตัวเองเลยว่า1คุณต้องการอะไร what you want 2และอะไรคือความจริง what is true อันนี้น่าจะยากสุดแล้วมั้ง3 what you should do to achieve number 1ก็คือว่าคุณเนี่ยอันที่3ก็คือคุณจะทำอะไรคุณจะทำยังไงเพื่อที่คุณควรจะต้องทำอะไรเพื่อที่จะได้สิ่งแรกข้อ1ก็คือสิ่งที่คุณต้องการ in the light of two ผ่านความจริงต้องผ่านความจริงด้วยนะไม่ใช่แบบว่าผ่านการหลอกตัวเองอะไรอย่างนี้นะต้องดูความจริงความเป็นจริงด้วยอะค่ะand do that with humility and open-mindedness wow so that you consider the best thinking available to you นะคะคำว่า humility ก็คือภาวะที่คุณถ่อมตัวคือไม่อีโก้น้อยๆอีโก้น้อยๆ the state of not having pride อย่าภูมิใจอะไรมากเกินไปนะคะมากจนเกินไปนักนะคะแล้วทำสิ่งนั้นนะคะด้วยความถ่อมตัวด้วยความเปิดใจกว้างๆแล้วคิดพิจารณาดูว่าอะไรคือทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณ Being clear on your principles is important because they will affect all aspects of your life การที่คุณต้องชัดเจนกับหลักการของตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะเพราะว่ามันจะส่งผลกระทบต่อทุกๆด้านในชีวิตของคุณเลย all aspects of your life ที่เราพูดกันว่า mindset ที่เราพูดกันว่า attitudes พวกนี้นั่นแหละค่ะมันก็คือ principles มันคือ strong beliefs คือความเชื่ออะไรบางอย่างว่าเราเชื่อว่าสิ่งนี้มันเป็นจริงแล้วมันก็จะ affect ไปหมดเลยนะคะ many times a day แล้วก็จะส่งผลกระทบกับเราหลายๆครั้งต่อวันด้วยนะคะ for example ยกตัวอย่างเช่นถ้าใครยังไม่เห็นภาพ when you enter into relationships with others เวลาที่เราก้าวเข้าไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ยค่ะ your principles and their principles will determine how you interactคือหลักการของตัวคุณเองและหลักการของตัวของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย
มันจะเป็นตัวกำหนดเลยว่าคุณจะมีปฏิสัมพันธ์กันยังไงนะคะ People who have shared values and principles get along คนที่มี principle หลักการแบบเดียวกันมี value แบบเดียวกันเนี่ยเขาก็จะเข้ากันได้ดีกว่า People who don't would suffer through constant misunderstandings and conflicts คนที่มีหลักการที่ต่างกันเนี่ยเขาก็จะเกิดความเข้าใจผิดในกันและกันบ่อยมากแล้วเขาก็จะทะเลาะกันโคตรบ่อยเหมือนคู่รักเหมือนเพื่อนที่เขาแบบว่าเขามี principle ที่ไม่เหมือนกันเลยอ่ะไม่เหมือนกันเลยอ่ะแล้วเขามาเจอกันนะแล้วมันกลายเป็นว่าเขาเกิดความเข้าใจผิดบ่อยมากอย่างเช่นเอาง่ายๆเลยคนนึงอ่านปุ๊บต้องตอบปั๊บแค่เนี้ยไม่งั้นแปลว่าไม่งั้นเขาจะคิดว่าคุณไม่สนใจฉันกับอีกคนนึงคิดว่าเฮ้ยเราต้องอยู่กับปัจจุบันนะเราต้องใช้ชีวิตใช้สิ่งทุ่มเทสิ่งตรงหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวตอบอะไรเงี้ยเอาไว้ทีหลังถ้าสองคนนี้มาเจอกันนะคะมันกลายเป็นว่ามันรับกันไม่ได้อะแล้วมันจะทะเลาะกันแล้วอีกฝ่ายก็จะเข้าใจคนนี้ผิดอีกฝ่ายก็จะเข้าใจอย่างนี้ผิดไปเรื่อยๆแล้วมันจะทะเลาะกันบ่อยมากเกิดความเข้าใจผิดกันบ่อยมากแค่เพราะ principle ต่างกันแต่ไม่ได้แปลว่าทั้งสองคนไม่ได้รักกันนะแต่แค่แบบวิธีการอ่ะมันไม่เหมือนกันเท่านั้นเองหลักการมันไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง be clear on what you believe on what you think is right or on what you think is true for yourself นะคะไหนล่ะ people think about the people you're closest to ให้ลองนึกถึงคนที่คุณสนิทมากที่สุดอะที่คุณสนิทด้วยมากที่สุด are their values aligned with yours value ของเขาอะค่ะมันสอดคล้องกับของเราไหมนะคะ aligned แปลว่ามันสอดคล้องกันนะคะ do we even know what their values or principles are เรารู้หรือเปล่าว่าเขาให้คุณค่ากับอะไรเขามีหลักการอะไรนะคะ too often in relationships people's principle aren't clear นะคะบ่อยครั้งเลยในความสัมพันธ์เนี่ยหลักการของแต่ละคนเนี่ยมันมักจะไม่ชัดเจนหรอกคุณก็เดากันเองไปเรื่อยๆนั่นแหละแล้วคุณก็ไปโมเมว่าคุณรู้จักคนนั้น This is especially problematic in organizations where people need to have shared principles to be successful ซึ่งสิ่งนี้เป็นปัญหามากเลยนะในองค์กรเพราะว่าในองค์กรน่ะมันต้อง shared values นะคะมันต้อง share the same principles คุณต้องมีหลักการเดียวกันคุณต้องมีคุณค่าแบบเดียวกัน Being crystal clear about my principles is why I labored so much over every sentence in this book ซึ่งการที่คุณจะเขาเลยบอกว่าการที่คุณต้องชัดเจนว่าคุณใช้หลักการอะไรในการดำเนินชีวิตในการที่จะคิดอะไรบางอย่างเนี่ยที่จะทำอะไรบางอย่างเนี่ยมันสำคัญมากทำให้เขาต้องเขียนหนังสือเล่มนี้ออกมาเลยที่เขาแบบว่าลงแรงลงทุนกับหนังสือเล่มนี้นะคะ The principles you choose can be anything you want them to be as long as they are authentic หลักการที่คุณเลือกเนี่ยสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่คุณต้องการคุณอยากให้มันเป็นอะไรก็ได้ค่ะที่คุณต้องการตราบใดที่มัน authenticคือมันจริงมันแท้สำหรับคุณนะคะ as long as they reflect your true character and values ตราบใดที่มันสะท้อนถึง character ที่แท้จริงของเราและคุณค่าที่แท้จริงที่เรายึดถือ you'll be faced with millions of choices in life คุณจะเผชิญหน้ากับการเลือกนับไม่ถ้วนการเลือกหลายล้านครั้งนับไม่ถ้วนในชีวิตค่ะ and the way you make them will reflect the principles you have และวิธีการที่คุณตัดสินใจเลือกเนี่ยมันก็จะสะท้อนถึงหลักการที่คุณยึดถือเช่นเดียวกันนะคะ so it won't be long before the people around you will be able to tell the principles you are really operating by เพราะฉะนั้นมันใช้เวลาไม่นานหรอกค่ะในการที่จะคนหนึ่งจะมองเห็นว่าคุณเนี่ยกำลังยึดถือหลักการอะไรอยู่ในการใช้ชีวิตอย่างเช่นนะไอดูง่ายๆคือแบบว่าสมมุติคนที่ชอบมาสายอย่างเงี้ยเราบอกได้นะว่าหลักการในชีวิตเขาคือเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับการตรงต่อเวลามากเท่าไหร่เขาอาจจะเป็นแบบว่าสบายๆอาจจะเน้นผลงานมากกว่าคือมันจะบอกได้ระดับหนึ่งเลยแหละว่าคนนี้มี principles ยังไงแล้ว how you do anything is how you do everything คุณทำสิ่งนี้ยังไงคุณก็ทำสิ่งนั้นอย่างนั้นกับทุกเรื่องเพราะฉะนั้นคุณต้องระวังมากๆว่าพฤติกรรมหนึ่งครั้งของคุณที่คุณบอกว่าหยวนน่ะครั้งเดียวไม่เป็นไรนั่นก็บอกว่า principle ในการใช้ชีวิตของคุณมันเป็นยังไงเหมือนกันบอกว่าคุณมี principle ในการเลือกปฏิบัติหรือเปล่าอันเนี้ยต้องถามตัวเองดีๆแล้วต้องสังเกตตัวเองดีๆเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันก็ยังเป็นอย่างนั้นยังเป็นอย่างนั้นอยู่เพราะ principles เราเนี่ยมันไม่ค่อยเคลียร์เราไม่รู้ตัวเองเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรหลายๆครั้งนะคะThe worst thing you can be is a phony เขาบอกว่าสิ่งที่แย่ที่สุดที่คุณสามารถเป็นได้ก็คือ phony นะคะ phone
phony นะคะก็คือเป็นคนที่ไม่จริงอ่ะเป็นคน fake อ่ะ trying to trick people not real or true false คือ fake นั่นแหละเป็นคำด่าคือเป็นแบบว่าพูดอย่างทำอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ phony because if you're phony you will lose people's trust and your own self respect เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่จริงต่อตัวเองต่อหลักการของตัวเองต่อ character ที่แท้จริงของตัวเองเนี่ยคุณจะสูญเสียความเชื่อมั่นในคุณจะคือคนอื่นน่ะจะไม่ไว้ใจคุณyou will lose people's trust นะคะ and your own self respect แล้วคุณจะเคารพตัวเองน้อยลงอารมณ์แบบว่าโฟนี่อย่างเช่นฉันบอกว่าฉันเนี่ยเป็นคนตรงต่อเวลาเฮ้ยแต่เรามาสาย3ครั้งเรามาสาย3ครั้งแล้วคุณจะ lose your self respect คุณไม่ได้แบบว่าอารมณ์เหมือนคุณนี่เราไม่ได้ให้ความสำคัญจริงๆเหรอเนี่ยนี่ฉันนึกว่าฉันเป็นคนตรงต่อเวลาซะอีกแต่ฉันมาสายอยู่เรื่อยๆเลยเนี่ยแล้วคุณจะเกิดความรู้สึกว่า self respect ในตัวคุณมันหดหายไปนะคะแล้วคนอื่นก็จะไว้ใจคุณน้อยลงอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณพูดคำพูดคุณไม่เป็นไปตามคำพูดการกระทำคุณไม่เป็นไปตามที่คุณพูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยอันนี้คือเวลาที่เราไปเลือก principles อะไรบางอย่างแล้วมันไม่จริงต่อ character ของเรามันก็จะเกิด gap เกิดช่องว่างเกิดส่วนต่างแห่งความขัดแย้งตรงนี้หน่อยนึงที่มันทำให้เกิดyou're gonna lose your self respect นะคะก็จะเคารพตัวเองได้น้อยลงเพราะว่าเราเริ่มเกลียดตัวเองขึ้นเพราะเราทำสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราคิดว่าเราควรจะทำได้ไม่ได้อะไรเงี้ยso you must be clear about your principles and then you must walk the talk เพราะฉะนั้นคุณจะต้องชัดเจนกับหลักการของคุณค่ะแล้วจากนั้นพอคุณชัดเจนแล้วว่าโอเคหลักการฉันเป็นอย่างนี้แล้วคุณจะต้อง walk the talk ชอบคำนี้มากเลย walk the talk คือเดินตามที่พูดอะไรก็เดินตามนั้นแหละ if inconsistencies seem to exist you should explain them it's best to do that in writing because by doing so you will refine your written principles ถ้าเกิดว่ามันยังมี inconsistencies เกิดขึ้นอยู่อารมณ์แบบเราทำได้ไม่ตามที่เราพูดไม่ได้เราทำตามที่พูดไม่ได้มันเป็น inconsistency นะคะก็คือความไม่สอดคล้องกันอารมณ์บอกว่าฉันเป็นคนตรงต่อเวลาแต่ฉันมาสาย 3-4 ครั้งแล้วเนี่ยคุณต้องเขียนลงไปเลยว่าทำไมคุณต้องอธิบายได้ว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นนะคะ you should explain them คุณควรจะอธิบายมันเพราะว่าแล้วเขาบอกว่ามันดีที่สุดถ้าคุณอธิบายมันโดยการที่คุณเขียนลงไปนี่คือสาเหตุว่าทำไม journal ถึงทรงอานุภาพมากนะคะการเขียน journal การเขียนบันทึกเนี่ยเพราะว่าการที่เราทำอย่างนั้นเนี่ยการที่เราเขียนมันลงไปเนี่ยมันจะเป็นการที่คุณ refine your written principles คุณจะได้ปรับหลักการของคุณไปด้วยนะคะคุณจะได้เห็นชัดๆเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณกันแน่คุณยังมีความเชื่ออะไรบางอย่างที่มันมาขัดแย้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย Why I will be sharing my own principles I want to make clear to you that I don't expect you to follow them blindly ตอนที่ผมเขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมไม่ได้คาดหวังให้คุณอ่านแล้วคุณจะปฏิบัติตามเอาไปทำตามอย่างโดยที่แบบว่าอย่างตามืดบอด blindly ก็คือมืดบอดนะคะหน้ามืดตามัว on the contrary ในทางตรงข้าม I want you to question every word and pick and choose among these principles so you come away with a mix that suits you ในทางตรงกันข้ามเลยผมอยากให้คุณตั้งคำถามกับทุกๆคำทุกๆข้อที่ผมพูดขึ้นมาแล้วเลือกเฉพาะหลักการที่คุณแบบว่ารู้สึกว่าคุณเอาไปใช้ได้แล้วมันเหมาะกับคุณเท่านั้นนี่คือ disclaimer ของเขาเลยนะคะ My principles and how I learned them อันนี้ขึ้นหัวข้อใหม่นะคะว่าหลักการของผมแล้วผมเรียนรู้มันมายังไง I learned my principles over a lifetime of making a lot of mistakes and spending a lot of time ผมเรียนรู้หลักการของผมผ่านช่วงชีวิตทั้งชีวิตของผมเลย over a lifetime นะคะในการช่วงชีวิตทั้งชีวิตที่ทำผิดพลาดมาแล้วใช้เวลากับมันมากใช้เวลามากกับการที่ไปสะท้อนมันว่ากูผิดอะไรวะทำอะไรผิดมาบ้าง reflecting on them นะคะ since I was a kid ตั้งแต่ตอนที่ผมเป็นเด็กเนี่ย I've been a curious independent thinker who ran after audacious goals ตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กแล้วเนี่ยผมก็เป็นเด็กที่อยากรู้อยากเห็นแล้วเป็นนักคิดที่ independent คือไม่พึ่งพาใครwho ran after audacious goals audacious ก็คือ very confident and daring คือเป็นเป้าหมายที่มันคุณต้องมั่นใจมากเลยนะคุณถึงจะกล้าคิดกล้าฝันถึงสิ่งนี้
มันเป็นสิ่งที่คนเขาไม่ค่อยทำกันนะมัน daring ก็คือมันกล้ามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือคำว่า audacious goals นะคะเป็นคนที่วิ่งตามความฝันที่มันดูจะเป็นไปไม่ได้ I got excited about visualizing things to go after ผมรู้สึกตื่นเต้นมากกับการแบบว่าจินตนาการ visualizing มาอีกแล้วนะคะว่าจินตนาการว่าสิ่งที่ผมอยากได้เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ to go after เพื่อจะไล่ตามมันไปhad some painful failures going after them แล้วก็ยังล้มเหลวด้วยล้มเหลวในระหว่างทางที่ไล่ตามมัน learned the principles that would prevent me from making the same sort of mistakes again แล้วก็เรียนรู้หลักการที่มันทำให้ผมที่หลักการที่มันจะป้องกันไม่ให้ผมทำผิดซ้ำเดิมอีก and change and improve แล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาขึ้นมา which allowed me to imagine and go after even more audacious goals and do that rapidly and repeatedly for a long time ซึ่งนั่นก็ยิ่งทำให้ผมเนี่ยสามารถก้าวไปได้เร็วมากขึ้นเพราะว่ามันไม่ผิดซ้ำเดิมไงมันเลยกลายเป็นผิดเรื่องอื่นแล้วก็เรียนรู้ทันทีผิดเรื่องอื่นแล้วก็เรียนรู้ทันทีมันเลยก้าวกระโดดเร็วมากๆมันไม่เหมือนคนที่แบบมึงไม่รู้ว่า principles มึงอะไรแล้วจะเอาหลักการอะไรมาป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำรอยเดิมล่ะเนี่ยนะคะก็ผิดซ้ำผิดซากไปอยู่อย่างนั้นแหละมันก็ช้ากว่าชาวบ้านเขานะคะแล้วก็ทำอย่างนั้นน่ะไปซ้ำๆ so to me life looks like the sequence you see on the opposite page สำหรับผมแล้วชีวิตมันก็เหมือนกับลำดับหน้าที่คุณเห็นในหน้าตรงข้ามกันนะอารมณ์เหมือนหนังสืออะค่ะ I believe that the key to success lies in knowing how to both strive for a lot and fail well ผมเชื่อว่ากุญแจแห่งความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ที่การรู้ว่าคุณจะ both strive for a lot strive ก็คือ try very hard to do strive STRIVE คือ try very hard to do พยายามอย่างหนักที่จะทำอะไรนะคะ and fail well แล้วล้มเหลวอย่างดีล้มเหลวอย่างดี I love this word fail ที่แปลว่าล้มเหลว well ที่แปลว่าอย่างดีนะคะ By failing well I mean being able to experience painful failures that provide big learnings without failing badly enough to get knocked out of the game การล้มเหลวที่ดีเนี่ยที่ผมบอกว่า failing well เนี่ยหมายถึงการที่คุณสามารถประสบพบเจอกับความล้มเหลวอันเจ็บปวดแล้วคุณได้เรียนรู้อะไรจากมัน that provide big learnings without failing badly enough นะคะโดยที่คุณแบบว่าไม่ได้ล้มหนักจนเกินไปจนคุณไม่สามารถลุกขึ้นมาได้อะอารมณ์แบบว่าก็ล้มแหละล้มแล้วได้เรียนรู้แล้วยังลุกขึ้นเดินต่อได้ยังทำสิ่งนั้นต่อได้อะนะคะอารมณ์นั้นนะคะนี่คือ fail well คือล้มแล้วเรียนรู้ไม่ได้ล้มเลิกโอเคThis way of learning and improving has been best for me because of what I'm like and because of what I do คือวิธีการเรียนรู้แบบนี้นะคะมันเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับผมเพราะว่าผมก็เป็นคนแบบนี้ด้วยแล้วก็เป็นเพราะสิ่งที่ผมทำด้วย I've always had a bad what is that has a bad rote memory and didn't like following other people's instructions เขาบอกว่าไอ้คำว่า ROT คำว่า rote นะคะ rote ก็คือ process of learning something by repeating it until you remember it มันหมายถึงกระบวนการเรียนรู้ที่ทำอะไรซ้ำๆจนกระทั่งเราจำมันได้นะคะจำมันได้คือจำเป็นนกแก้วนกขุนทองอะมากกว่าที่จะเข้าใจนะคะ rather than by understanding the meaning of it คือ learn by rote ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นจำนกแก้วนกขุนทองอะเช่น rote learning ก็คือการเรียนแบบการจำแบบคนไทยเรียนอะ แบบนักเรียนในโรงเรียนเรียนนะคะเรียนแบบท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองจำให้ได้ซ้ำๆไปเรื่อยๆจนจำได้มากกว่าที่จะเข้าใจคอนเซปต์มากกว่าที่จะไปเข้าใจความหมายของมันนะคะแล้วเขาเนี่ยก็เลยบอกว่าเขามีกระบวนการเรียนรู้แบบท่องจำที่แย่มากเขาไม่มีทักษะนี้เขาจำไม่ได้นะคะเขาจำไม่ได้แล้วเขาก็ไม่ชอบที่จะต้องทำตามคำสั่งของคนอื่นด้วย and didn't like following other people's instructions but I loved figuring out how things work for myself แต่ผมรักกันที่แบบไปเข้าใจหรือไปคิดว่าไปมองดูว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันทำงานยังไงด้วยตัวเองก็คืออยากเข้าใจว่างั้นเถอะ I hated school ผมเกลียดโรงเรียน because of my bad memory เพราะว่าผมมีความจำที่แย่มากครูให้จำอะไรก็จำไม่ได้ but when I was 12 I fell in love with trading the markets แต่ตอนที่ผมอายุ12ว้าวอายุ12แค่นี้หรอผมก็ตกหลุมรักกับการเทรดกับการซื้อขายหุ้นนะคะในตลาดนะคะ trading the markets to make money in the markets
one needs to be an independent thinker who bets against the consensus and is right ว้าวเขาเลยบอกว่าการที่คุณจะทำเงินได้ในตลาดนะคะคุณจะต้องเป็นนักคิดที่ไม่พึ่งพาใครอะที่แบบเป็นอิสระ independent thinker นะคะ who bets แปลว่าพนันคนที่วางพนันอยู่คนละฝั่งกับ consensus คือคนส่วนใหญ่มันคิดยังไงอะเอาฝั่งตรงข้ามคนส่วนใหญ่เขาคิดยังไงฉันไปฝั่งตรงข้ามแล้วก็คิดถูกแล้วตัวเองก็ต้องคิดถูกด้วยนะก็คือต้องสวนทางอย่างถูกต้องอ่ะสุดยอดเลย That's because the consensus views is baked into the price เพราะว่า consensus เนี่ยก็คือค่าเฉลี่ยก็คือมุมมองที่อย่างเช่นเวลาที่ในหุ้นนะคะในหุ้นเนาะเขาจะเรียกว่าถ้า consensus price บอกมาอย่างนี้หมายถึงอะไรหมายถึงว่าโบรกเกอร์หลายๆโบรกเขาทำการวิเคราะห์มาว่าหุ้นตัวนี้น่าจะมีราคาเท่านี้แล้วเอามาหาค่าเฉลี่ยนั่นคือ consensus นะคะคือค่าเฉลี่ยนั่นเองว่าคนอื่นเขาคิดยังไงกันบ้างซึ่ง consensus view เนี่ยมุมมองของ consensus เนี่ยค่ะมันก็จะถูกอบลงมาถูกบีบลงมาเป็นราคาone is inevitably going to be painfully wrong a lot ซึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย inevitably คือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยซึ่งที่มันจะผิดอะค่ะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้คือมันจะต้องผิดอย่างน่าเจ็บปวดด้วยอะ so knowing how to do that well is critical to one's success เพราะฉะนั้นการที่คุณจะรู้ว่าจะต้องทำสิ่งนั้นยังไงแล้วทำสิ่งนั้นได้ดีอ่ะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการประสบความสำเร็จของคนหนึ่งนะคะ to be a successful entrepreneur ในการที่จะเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ the same is true ก็ใช้หลักการเดียวกันค่ะ one also has to be an independent thinker who correctly bets against the consensus which means being painfully wrong a fair amount.Since I was both an investor and an entrepreneur, I developed a healthy fear of being wrong and figured out an approach to decision making that would maximize my odds of being right. คือเป็นผู้ประกอบการก็เหมือนกันค่ะคุณก็จะต้องแตกต่างจากคนอื่นคนส่วนใหญ่คิดยังไงคุณต้องแตกต่างจากสิ่งนั้นน่ะแล้วพนันให้ถูกข้างซึ่งเนื่องจากว่าผมเนี่ยเป็นทั้งนักลงทุนและผมเป็นผู้ประกอบการด้วยผมก็เลยได้พัฒนา healthy fear I love this word คือความกลัวที่มันมีประโยชน์ต่อผมเองเป็น healthy fear of being wrong ว่าเป็นความกลัวที่จะผิดพลาดที่มันมีประโยชน์แล้วก็หาวิธีการที่แล้วก็เข้าใจ figure out แปลว่า to understand by thinking figure out นะคะมันคือการที่คุณหาคำตอบได้จากความเข้าใจซึ่งเป็นความเข้าใจที่เกิดจากการที่คุณคิดนะคะเพราะฉะนั้นคำศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีนัยยะสำคัญอยู่ในนั้นอยู่นะ figure out an approach to decision making that would maximize my odds of being right แล้วก็เหมือนพัฒนาระบบวิธีการตัดสินใจที่มันจะเพิ่มอัตราการตัดสินใจถูกให้มากขึ้นนั่นเองก็คือมีทั้ง healthy fear แล้วยังมี approach to decision making that would maximize my odds of being right ทำให้ตัดสินใจมันมีแนวโน้มที่จะถูกมากขึ้นมากเท่าที่จะเป็นไปได้อันนี้เป็นหัวข้อใหม่แล้วนะ make believability weighted decisions คือเดี๋ยวขอดูก่อนภาษาไทยเขาเขียนว่ายังไงเดี๋ยวนะสร้างการตัดสินใจแบบให้น้ำหนักความน่าเชื่อถือ Oh my gosh แปลอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะภาษาไทยยังงงเลยเนาะภาษาอังกฤษก็แอบงงเหมือนกันค่ะ make believability มาจากคำว่าความเชื่อเนาะมาจากคำว่า believe ก็คือความน่าเชื่อถือเหรอภาษาไทยเขาแปลว่าน้ำหนักความน่าเชื่อถือนะคะเพราะมีคำว่า weighted ที่แปลว่าน้ำหนักด้วย make believability weighted decisionsยังไม่ฟันธงแล้วกันว่ามันคืออะไรไปอ่านต่อกันก่อนนะคะ My painful mistakes shifted me from having a perspective of I know I'm right to having one of how do I know I'm right ว้าวเฮ้ยอันนี้ดีมากเลยคือความผิดพลาดที่แสนเจ็บปวดของผมเนี่ยค่ะมันทำให้ผมเปลี่ยนมุมมอง shifted me shift ก็คือเปลี่ยนเหมือนเรา shift วางจากเราตรงนี้เราก็วางเราไปไว้ที่อื่นมันก็คือเปลี่ยนนั่นแหละ shifted me from having a perspective of จากการที่ผมมีแนวคิดว่า I know I'm right ผมรู้นะว่าผมถูก to having one of how do I know I'm right กลายมาเป็นว่ามาถามตัวเองว่าเฮ้ยแล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าฉันถูก how do I know I'm right they gave me the humility I needed to balance my audacity คือคำถามเนี้ยมันช่วยทำให้แบบ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันช่วยทำให้ผมถ่อมตัวอีกครั้งหนึ่งอ่ะแล้วให้มันมาทำให้ความมั่นใจของผมมันสมดุลมากขึ้นว่าผมก็จริงๆตัวเองก็คิดว่าถูกแหละคิดว่าตัวเองถูกนั่นแหละแต่ว่ามาถามตัวอีกรอบนึงว่า how do I know I'm right แล้วจะรู้ได้ยังไงอ่ะว่าตัวเองคิดถูกอ่ะนะคะwait knowing that I could be painfully wrong and curiosity about why other smart people saw things differently prompted me to look at things through the eyes of others as well as my own คือการที่รู้ว่าผมเนี่ยตัวผมเองก็สามารถผิดพลาดได้แบบมหาศาล painfully มันมาจากคำว่าเจ็บปวดใช่ไหมก็คืออย่างเจ็บปวดในที่นี้ก็จะหมายถึง extremely wrong นั่นเองก็คือผิดพลาดอย่างเจ็บปวดอย่างมหาศาลอย่างเยอะมากๆผิดพลาดเยอะมากๆก็ได้นะคะแล้วด้วยความประกอบกับความอยากรู้ว่าทำไมคนฉลาดคนอื่นๆเนี่ยเขาถึงมองเห็นสิ่งที่มันแตกต่างออกไปได้วะมันแตกต่างจากสิ่งที่ผมมองได้ยังไงเนี่ยมันทำให้ผมอยากรู้ว่าในสายตาของคนอื่นเนี่ยในเลนส์ของคนอื่นเนี่ยเขามองยังไงเขาคิดยังไงนะคะ That allowed me to see many more dimensions than if I saw things just through my own eyes ซึ่งสิ่งนั้นแหละทำให้ผมสามารถได้มองเห็นได้หลายๆมิติมากกว่าที่จะมองเห็นผ่านสายตาของตัวเองแค่คนเดียว Learning how to weigh people's inputs so that I chose the best one. In other words, so that I believability weighted my decision making, increased my chances of being right and was thrilling. At the same time, I learned to operate by principles. คือเขาบอกว่าเดี๋ยวนะตรงนี้ภาษาไทยเนี่ยเขาจะมองบอกว่าแค่เขาจะแค่แปลว่าน้ำหนักจากข้อมูลของผู้อื่นน้ำหนักจากข้อมูลของผู้อื่น learning how to weigh people's inputs does it mean that inputs มันกำลังสงสัยว่าในหนังสือเล่มนี้ที่เขาบอกตรงนี้คำว่า inputs เนี่ยเขาหมายถึงคือในหนังสือภาษาไทยเนี่ยมันจะหมายถึงข้อมูลของคนอื่นใช่ไหมเขาแปลคำว่า input ว่าข้อมูลอย่างเดียวเลยด้วนๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันไม่แน่ใจว่ามันจะตรงไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่า input นะคะ input มันก็จะหมายถึง time knowledge ideas that you put into work in order to make it succeed เดี๋ยวนะผมขออนุญาตมันคือการที่เราใส่ input เข้าไปอ่ะมันไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึง output หรือ input ในที่นี้เพราะว่าถ้าใช้คำว่าข้อมูลมันก็คิดว่าน่าจะเป็น people's output มากกว่าปะอารมณ์แบบว่าคนอื่นเขาตกผลึกมาแล้วอ่ะแล้วเขาคิดแบบนี้อ่ะแล้วเรามาฟังเขาอ่ะกับอีกแบบนึงก็คือเราแบบเราเข้าใจจริงๆว่าคนนี้มีที่มายังไงอ่ะคือ input ของเขาจริงๆอะค่ะว่าเขาเรียนรู้สิ่งนี้มานะเขาจึงคิดแบบนี้เขาเลยมี output แบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่แน่ใจว่า input ในความหมายของหนังสือเล่มนี้มันหมายถึงข้อมูลที่เป็น output หรือ input กันแน่ที่เป็นแบบว่าไม่แน่ใจคุณบัญชาเข้าใจที่มันพูดไหมคือเหมือนเราอะเหมือนตัวเราเองอย่างเช่นหนังสือเล่มนี้ก็เป็น input ของมัมซึ่ง output ของมัมจะไปคิดยังไงอะมันก็เป็นอีกเรื่องนึงไงแล้วการที่เราจะใช้ประโยชน์จากความรู้ของคนอื่นน่ะมันต้องดูอะไรอ่ะมันต้องดู output ของเขาหรือดู input ของคนนั้นกันแน่อันนี้ก็เป็นคำถามที่มันสงสัยนะคะแล้วเขาก็เลือกอันที่ดีที่สุด so that I chose the best ones in other words เขาเลยบอกว่าเขาก็ชั่งน้ำหนักจากข้อมูลของคนอื่นเพื่อเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะซึ่งมันก็จะเพิ่มโอกาสในการที่เขาจะคิดถูกได้มากขึ้นแล้วเขาก็จะรู้สึก thrilling มากๆ to feel very excited about at the same time I learned to แล้วในขณะเดียวกันผมก็ได้เรียนรู้ที่จะ operate by principles operate ก็คือปฏิบัติทำงานอะไรเงี้ยตามหลักการนะคะ by principles that are so clearly laid out there that their logic can easily be assessed and you and others can see if you walk the talk คือมันก็จะเป็นหลักการที่แบบว่าถูกวางเอาไว้อย่างชัดเจนนะคะแล้วก็สามารถประเมินได้อย่างง่ายได้เลยว่าลอจิกของเขาเนี่ยการคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลของพวกเขาเนี่ยของคนพวกนั้นเนี่ยมันก็สามารถถูกนำมาประเมินซึ่งทำให้เรามองเห็นไงว่าคนนั้นน่ะเขา walk the talk หรือเปล่านะคะว่าคุณและเขาเนี่ย walk the talk หรือเปล่าว่า and you and others can see if you walk the talk คือคุณทำตามที่พูดได้หรือเปล่านะคะ
yeah so I think the word input here has a deeper meaning there คือก็ยังคิดอยู่นะว่าคำว่า input ในที่นี้มันไม่ได้หมายความแค่ว่าข้อมูลที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรข้อมูลทุติยภูมิคือข้อมูลที่ตกผลึกมาแล้วไอรู้สึกว่ามันจะต้องเข้าใจว่าชุดความเชื่อเนี้ยของคนคนหนึ่งเนี่ยของคนที่เราไปเรียนรู้เขาเนี่ยมันมาจากอะไรคือเราต้องเข้าใจถึง input ของคนคนนั้นจริงๆของรากของคนคนนั้นจริงๆเราถึงจะเอามาบอกได้ว่าเฮ้ยมันจริงหรือไม่จริงหลักการนี้มันจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะก็ลองคิดดูนะคะ experience taught me how invaluable it is to reflect on and write down my decision making criteria whenever I made a decision เขาบอกว่าประสบการณ์ได้สอนผมว่ามันมีค่ามากๆเลยนะ extremely valuable ก็คือ invaluable นะคะไอ้คำว่า valuable ที่แปลว่ามีคุณค่าพอใส่ in เข้าไปแปลว่ามันไม่ได้แปลว่าไร้คุณค่านะคะแต่แปลว่ามีคุณค่ามหาศาลจนนับไม่ได้ต่างหากนะคะ invaluable คือ extremely valuable นะคะคือเราจะต้อง reflect ต้องมาสะท้อนแล้วก็เขียนลงไปว่าเฮ้ยcriteria หลักเกณฑ์ในการตัดสินใจของเราเนี่ยทุกครั้งในการที่เราตัดสินใจในแต่ละครั้งเนี่ยเรามี criteria เรามีกฎเกณฑ์ยังไงทำไมเราถึงตัดสินใจแบบนั้น so I got in the habit of doing that แล้วผมมีนิสัยแบบนั้นคือทุกครั้งที่ผมตัดสินใจผมจะเขียนลงมาเลยว่าผมมีหลักเกณฑ์มี criteria ในการตัดสินใจครั้งนั้นยังไงบ้าง with time my collection of principles became like a collection of recipes for decision making พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยหลักการของผมที่สะสมมาเนี่ยมันก็เลยกลายมาเป็น collection มันกลายเป็นสูตรสำเร็จในการตัดสินใจไปเลย by sharing them with the people at my company แล้วโดยการที่ผมแบ่งปันหลักการพวกนี้กับคนในที่ทำงานในบริษัทของตัวผมเองเนี่ย Bridgewater Associates and inviting them to help me test my principles in action แล้วผมก็ยังบอกให้คนในบริษัทเนี่ยมาช่วยเทสด้วยมาช่วยทดสอบด้วยเอาหลักการนี้ไปใช้ซิพวกเธอดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ I continually refined and evolved them แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆรับให้มันแหลมคมมากขึ้นเรื่อยๆพัฒนาเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเรื่อยๆ In fact I was able to refine them to the point that I could see how important it is too ซึ่งมันมาถึงจุดที่ผมเห็นว่ามันสำคัญมากเลยนะที่จะ systemize your decision making คือมันมาถึงจุดที่แบบว่าเฮ้ยมันต้องใช้ระบบในการตัดสินใจแล้วนะYou have to systemize your decision making จัดระบบการตัดสินใจของคุณอันนี้ดีมากเลยอะไม่งั้นเราจะเหนื่อยมากเลยนะคะที่เราต้องมาตัดสินใจแต่ละเรื่องทุกๆครั้งคิดทุกๆครั้งI discovered I could do that by expressing my decision making criteria in the form of algorithms มีเป็น algorithm ก็มาคือเขาบอกว่าผมได้ค้นพบว่าผมสามารถทำอย่างนั้นได้โดยการที่จัดเลยเป็น criteria เลยค่ะเป็นหลักเกณฑ์ที่เป็น standard เป็นระบบการตัดสินใจในรูปแบบของอัลกอริทึมที่ผมสามารถใส่เข้าไปในคอมพิวเตอร์ได้เฮ้ยได้อะไรขนาดนั้นน่ะ that I could embed it into our computers really embed it into our computers really เขาใช้ระบบการตัดสินใจเข้าใส่ลงไปในคอมพิวเตอร์ของเราได้นะคะเป็นคอมพิวเตอร์จริงๆหรือเป็นคอมพิวเตอร์สมองก็ไม่รู้นะเดี๋ยวขออ่านไปก่อน By running both decision making systems mind in my head and mind in the computer next to each other ว้าวคือเขารันระบบการตัดสินใจเนี้ยในหัวของเขาเองและในคอมพิวเตอร์ของเขาด้วยคือ next to each other วางไว้ข้างกันเลยนะคะ I learned that the computer could make better decisions than me ผมเรียนรู้ว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถตัดสินใจได้ดีกว่าผม because it could process vastly more information than I could เพราะว่ามันสามารถprocess ข้อมูลมหาศาลมากกว่าที่ผมทำได้ไง and it could do faster and unemotionally แล้วทำได้เร็วกว่าแล้วก็ไม่มีอารมณ์มาเกี่ยวข้อง doing that allowed me and the people I worked with to compound our understanding over time and improve the quality of our collective decision making มันก็เลยแล้วพอผสมผสานกับของคนอื่นด้วยประสบการณ์ของคนอื่นในองค์กรด้วยเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันคอมพาวอะค่ะมันทวีคูณความเข้าใจเนี่ยมันทวีคูณมากขึ้นเมื่อผ่านเวลาไปนะคะแล้วมันก็ได้พัฒนาคุณภาพของการตัดสินใจนั้นด้วย I discovered that such decision-making system, especially when believability weighted, are incredibly powerful and will soon profoundly change how people around the world make all kinds of decisions. เขาเลยพบว่า
หลักการแบบนี้ค่ะการสร้างการตัดสินใจแบบให้น้ำหนักความน่าเชื่อถืออะไรวะเนี่ย believability weighted นะคะคือคำว่า believability คือ the quality of being honest ก็คือความจริงใจระดับความจริงใจ ได้เหรองงมากเลย believability weighted มันรู้สึกว่ามันยังไม่เข้าใจคำนี้ก็เลยยังไม่รู้ว่าจะแปลยังไงนะคะก็เลยให้คำศัพท์ภาษาอังกฤษไปก่อนก็แล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวคิดว่าพอเราอ่านไปเรื่อยๆเนี่ยมันน่าจะนิยามของคำนี้มันน่าจะชัดเจนมากขึ้นนะคะโอเคแล้วก็บอกว่ามันทรงพลังมากเลยนะคะหลักการนี้ believability weighted decision making มันทรงพลัง incredibly powerful and will soon profoundly change how people around the world make their decisions make all kinds of decisions คือถ้านำไปใช้เนี่ยมันจะเปลี่ยนวิธีการในการตัดสินใจของคนทั้งโลกได้เลยนะคะให้ people around the world นะคะคนทั่วโลก Our principle driven approach to decision making has not only improved our economic investment and management decisions it has helped us make better decisions in every aspect of our lives ซึ่งมันจะไม่ได้แค่ช่วยพัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจการลงทุนการจัดการเท่านั้นแต่มันยังใช้ได้ในทุกๆด้านของชีวิตของคุณเลยนะคะ Whether or not your own principles are systemized computerized is of secondary importance แต่ว่าไม่ว่าหลักการของคุณเนี่ยมันจะถูกจัดการให้เป็นระบบหรือถูก computerized ก็คือเอาใส่คอมพิวเตอร์เหมือนของผมอันนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่รองลงมานะคะนั่นเป็นเรื่องรอง the most important thing แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ you develop your own principles and ideally write them down คุณจะต้องพัฒนาคุณจะต้องสร้างคุณจะต้องเขียนมันลงมาเขียนหลักการการใช้ชีวิตของคุณลงมาให้ได้ especially if you're working with others โดยเฉพาะถ้าคุณทำงานกับคนอื่นถ้าเป็นองค์กรเนี่ยมันก็คืออาจจะเป็น work ethics หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ลืม หลักการในการทำงานขององค์กรนะคะว่าที่เขาจะชอบเขียนว่า1 2 3 4 5เขามีหลักการทำงานยังไงวิสัยทัศน์องค์กร mission statement ขององค์กรเนี่ยแหละค่ะคือ principle ตรงนั้นแหละที่เราจะต้องออกแบบขึ้นมาแล้วโดยเฉพาะถ้าคุณทำงานในองค์กรคุณต้องให้คนในองค์กรเนี่ยได้แชร์สิ่งนี้ด้วยกันคุณต้องแบ่งปันสิ่งนี้กับเขานะคะให้เขาเชื่อในแบบเดียวกันให้เขามีหลักการในการคิดหลักการในการทำงานในแบบเดียวกับองค์กรของคุณแล้วมันจะไปด้วยกันได้นะคะ alright it was that approach and the principles it yielded and not me that took me from being an ordinary middle-class kid from Long Island to being successful by a number of conventional measures like starting a company out of my 2-bedroom apartment and building it into the 5th most important private company in the US according to Fortune อันนี้กำลังอวยอยู่นะคะเขาเลยบอกว่านั่นคือวิธีการและคือหลักการที่มันจะส่งผลให้คุณก็คือเขามาให้ดูผลลัพธ์ว่าถ้าทำอย่างนั้นถ้าคุณมีหลักการที่ชัดเจนแล้วคุณเขียนมันลงมาอย่างชัดเจนนะคะแล้วนำมันไปใช้ในการทำงานกับคนอื่นได้เนี่ยมันจะสามารถเปลี่ยนคุณจากเด็กธรรมดาที่อยู่ชนชั้นกลางอย่างเงี้ยอยู่บน Long Island to being successful by a number of conventional measures คือเขากลายมาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จจากมาตรวัดในหลายๆอย่างเช่นการตั้งบริษัทของตัวเองโดยที่เริ่มจากห้อง 2-bedroom apartment นะคะก็คือจากห้อง2ห้องนอนของตัวเองเราสร้างมันให้มันกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นบริษัทเอกชนที่สำคัญที่สุดลำดับที่5ใน US ในสหรัฐอเมริกาอันนี้ according to Fortune นะคะการจัดลำดับโดย Fortune นะคะ becoming one of the 100 richest people in the world according to Forbes โดยที่เป็นหนึ่งในคนที่รวยที่สุดในโลก100คนแรกนะคะโดยจัดลำดับโดย Forbes นะคะ and being considered one of the 100 most influential according to Time แล้วก็ยังเป็นหนึ่งใน100คนที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกจัดลำดับโดย Times they led me to a purge from which I got to see success and life very differently than I had imagined คือมันช่วยให้ผมมาถึงจุดนี้ได้ที่มันมันแตกต่างไปมากจากที่ผมเคยจินตนาการไว้ and they gave me the meaningful work and meaningful relationships I value even more than my conventional successes แล้วนอกจากนั้นเนี่ย conventional successes ก็คือที่พูดไปเมื่อกี้
ก็ความร่ำรวยความมีชื่อเสียงความมีอิทธิพลต่างๆนั่นคือ conventional success นะคะแต่ว่าเขายังได้ให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยหลักการพวกนั้นเนี่ยมันยังได้ให้งานที่มีความหมายแล้วก็ความสัมพันธ์ที่มีความหมายที่ผมให้ค่ามากกว่าพวก conventional success พวกนั้นซะอีก they gave me and they gave me and Bridgewater far more than I ever dreamed of มันให้ในสิ่งที่ผมไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะไกลเกินฝันมากๆนะคะ far more than I ever dreamed of until recently จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ I didn't want to share these principles outside of Bridgewater because I don't like public attention and because I thought it would be presumption to tell others what principles to have จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ผมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้อยากจะมาแบ่งปันไม่ได้อยากจะเขียนหนังสือเล่มนี้ไม่ได้อยากจะมาแบ่งปันหลักการความเชื่อนี้นอก Bridgewater ก็คือบริษัทของเขานะคะสมาคมของเขาเนี่ยเพราะว่าผมไม่ชอบการตกเป็นเป้าสายตาแล้วผมคิดว่าแล้วผมก็นึกว่า I thought นะคะเขาใช้คำว่า I thought เป็น verb ช่องที่2ก็จะแปลว่านึกว่าผมคิดว่ามันในอดีตผมนึกว่ามันจะเป็นเรื่องที่เขาใช้คำว่า presumptuous ก็คือ too confident in a rude way คือมั่นใจเกินไปในวิธีการที่มันในทางที่มันหยาบคายด้วยอารมณ์แบบเกรี้ยวกราดอารมณ์แบบขี้โอโม้อะไรอย่างเงี้ยที่จะมาบอกว่าเฮ้ยคุณต้องมีหลักการแบบนี้นะในการดำเนินชีวิตเขาบอกว่ามันรู้สึกมันขี้โอเกินไปใช้แค่ในบริษัทของตัวเองก็พออะไรเงี้ย But after Bridgewater successfully anticipated the financial crisis of 2008 to 2009, I got a lot of media attention and so did my principles and Bridgewater's unique way of operating. แต่ในช่วง crisis ในช่วงวิกฤตทางการเงินนะคะที่ Bridgewater สามารถก้าวข้ามผ่านมันมาได้อย่างสวยงามในช่วงปี 2008 ถึง 2009 ผมก็เลยกลายเป็นคนดังขึ้นมา Bridgewater ก็เลยดังขึ้นมาแล้วมันเป็นวิธีการที่เขาบริหารงานได้อย่างแบบว่ายูนิคมากๆคือมันโดดเด่นมากๆค่ะโดดเด่นแล้วไม่มีใครเหมือนมากๆมันก็เลยโด่งดังมาขึ้นมาซะละณตอนนั้น most of those stories were distorted and sensationalistic ขอเช็คอันนี้นิดนึงนะคะ sensationalistic คือเขาบอกว่าแต่ว่าด้วยเหตุการณ์นั้นแหละมันโด่งดังขึ้นมาใช่ไหมแต่ว่าปัญหาก็คือเรื่องราวที่มันออกไปมันถูกปิดเบือนนะคะมันถูกปิดเบือนแล้วมันก็เขาเรียกว่าอะไรพอคนรู้เนี่ยมันยิ่งทำให้เกิดผลแย่กว่าเดิมsensationalist นะคะก็คือผลมันแย่กว่าเดิมนะคะคือมันคนสนใจเยอะแล้วคนเนี่ยช็อกตกใจมากๆแล้วมันเขาเรียกว่าอะไรมันเกินจริงมันถูกบิดเบือนแล้วมันถูกทำให้เกินจริงไปมากก็คือคนเขียนข่าวเขาก็ไปเขียนลงสื่อเกินจริงไปsensationalist headlines อย่างเงี้ยเป็นพาดหัวข่าวที่แบบโหเกินจริงไปมากทำให้คนตกใจทำให้คนแบบเฮ้ยล้อจริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่ามันถูกบิดเบือนso in 2010 I posted our principles on our website so people could judge them for themselvesเพราะฉะนั้นในปี2010เนี่ยผมก็เลยโพสต์หลักการพวกนี้อยู่บนเว็บไซต์ของตัวผมของเราเองนะคะของ Bridgewater เองให้คนเนี่ยตัดสินด้วยตัวเองเลยแล้วกัน To my surprise they were downloaded over 3 million times and I was flooded with thank you letters from all over the world แล้วผมประหลาดใจมากเพราะหลังจากโพสต์สิ่งนั้นไปเนี่ยคนดาวน์โหลดไป3 ล้านครั้งมากกว่า3 ล้านครั้งแล้วผมก็ได้รับจดหมายขอบคุณมหาศาลจากคนทั่วทุกมุมโลกเลย I will give them to you in 2 books Life and Work Principles in 1 book นะคะตอนแรกผมจะให้คุณ2 เล่มก็คือจะให้หนังสือ2 เล่มก็คือเป็น Life and Work Principles in 1 book ก็คือเป็นหลักการการใช้ชีวิตและการทำงานในหนังสือเล่มหนึ่งแล้วก็ and Economic and Investment Principles in the other แล้วก็จะเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่เป็นหลักการการลงทุนและเศรษฐกิจก็อันนั้นก็จะเป็นแยกอีกเล่มหนึ่งนี่ก็จะมี2 เล่มจากเขานะคะ so how these books are organized ซึ่งจะมาดูแล้วว่าหนังสือเล่มนี้เขาจัดเรียงมายังไงเขาแบ่งยังไงบ้างนะคะ Since I have spent most of my adult life thinking about economics and investing ขอเช็คก่อนคำนี้คือคำนี้มันมักจะกลัวว่าตัวเองจะออกเสียงผิดนะคะทั้งที่เปิดมาประมาณ18 ล้านรอบแล้วนะคะเขายังชั่วออกเสียงถูก economics นะคะเน้นเสียงหนักที่พยางค์ที่3 economics เนาะพยางค์ที่3ที่บอกว่ากลัวออกเสียงผิดเพราะอะไรเพราะคำว่า
economy มันเน้นไปอย่างที่สอง ผมก็เลยจะมักจะสับสนกันอยู่สองคำนี้นะคะ economy อันเนี้ยคืออะไรอะ the relationship between production trade and supply of money in particular country คือเศรษฐกิจหรือเศรษฐศาสตร์วะ ต่างกันยังไงนะคะต่างกันยังไงมันคือเศรษฐกิจหรือเศรษฐศาสตร์อ่ะ economics คือการเรียนคือเศรษฐศาสตร์ศาสตร์ก็น่าจะแปลว่าการเรียนเนาะแต่ว่าถ้าเป็น economy เป็นเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยบอกว่า since I have spent most of my adult life thinking about the economics เศรษฐศาสตร์และการลงทุนนะคะเขาใช้เวลาในวัยผู้ใหญ่ของเขาเนี่ยไปกับการเรียนในกับการคิดในเรื่องของเศรษฐศาสตร์และการลงทุน I considered writing economic and investment principles first ตอนแรกผมก็พิจารณาว่าผมจะเขียนเล่มนั้นก่อนเพราะว่าเขียนเรื่องเศรษฐกิจเขียนเรื่องเศรษฐศาสตร์และการลงทุนก่อน but I decided to begin with my life and work principles because they are more overarching and I've seen how well they work for people ขออนุญาตเปิดคำนี้หน่อยขอเช็คการออกเสียงนะคะ overarched แป๊บหนึ่งขออภัยนะคะทุกคนมันเกิดการแปลสดขึ้นมาน่ะ ออกเสียงถูกแล้วโอเค overarching ก็คือ very important นะคะ very important because it includes or influences many things คือมันสำคัญมากๆเพราะว่ามันส่งผลกระทบต่อหลายสิ่งหลายอย่างมีอิทธิพลต่อหลายสิ่งหลายอย่างคือมันมีประโยชน์ในคนหมู่มากกว่าคือมันแมสมากกว่าว่างั้นเถอะเพราะว่าถ้าเขาเขียนหนังสือเรื่องเศรษฐศาสตร์เรื่องการลงทุนก่อนเนี่ยมันจะเข้าถึงคนได้น้อยกว่าเขาก็เลยมาเขียนเรื่อง life and work แทนนะคะI've seen how well they work for people แล้วผมก็เห็นว่ามันใช้ได้ดีมากเลยกับคนจำนวนมาก independent for their careers โดยที่ไม่เกี่ยงว่าเป็นอาชีพอะไรนะคะเอาไปใช้ได้หมดเลย since they go so well together they are combined here in one book prefaced by a short autobiography where I'm coming from ซึ่งก็เลยถูกใส่มาในหนังสือเล่มนี้นะคะในหนังสือเล่มนี้ก็คือเวอร์ชันนี้ที่เรากำลังอ่านอยู่เนี่ยแหละซึ่งก็จะนำโดย short biography คำว่า autobiography เนี่ยคำว่า auto แปลว่าไม่ใช่แปลว่าอัตโนมัติแต่ก็อาจจะแปลว่าอัตโนมัติก็ได้อันนั้นมัน automatic แต่ auto เนี่ยจริงๆแล้วรากศัพท์มันก็คือตัวของตัวเราเองก็คือตัวเอง auto อัตโนมัติมันก็คือทำด้วยตัวของมันเองอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น autobiography ก็หมายถึงอัตชีวประวัติที่เขียนขึ้นด้วยตัวเองก็คือเล่าเรื่องชีวิตตัวเองด้วยตัวเองนั่นเองนะคะก็เขาเรียกบอกว่าก่อนที่เราจะไปคุยถึงหลักการการใช้ชีวิตและหลักการการทำธุรกิจเนี่ยเขาก็จะเล่าชีวิตของตัวเองก่อนว่าเป็นมายังไงซึ่งก็จะอยู่ในพาร์ทแรก where I'm coming from ซึ่งมันกำลังพิจารณาอยู่ว่ามันจะอ่านส่วนนี้ให้พวกคุณฟังดีไหมนะคะซึ่ง part 1 ลองมาฟังก่อนมาฟังเขาขายก่อน part 1 where I'm coming from นะว่าฉันมาจากไหนเนี่ยIn this part, I share some of the experiences, most importantly, my mistakes that led me to discover the principles that guided my decision making. ซึ่งในส่วนแรกเนี้ยผมก็จะแบ่งปันผมจะมาเล่าให้คุณฟังถึงประสบการณ์ของผมบางส่วนซึ่งส่วนใหญ่แล้วคือความผิดพลาดผมจะมาเล่าความผิดพลาดของผมให้คุณฟังที่มันนำผมไปสู่หลักการต่างๆที่มันจะหลักการต่างๆในการตัดสินใจอะค่ะที่ผมได้มาอารมณ์แบบเขามาแฉตัวเองให้ฟังอะในส่วนแรกนี้นะคะ To tell you the truth จะให้บอกจริงๆเลยนะ I have mixed feelings about telling my personal story ผมรู้สึกมีความรู้สึกสับสนอยู่เหมือนกัน mix แปลว่าผสมใช่ไหมคะ mixed feeling เนี่ย mixed feelings หมายถึงความรู้สึกมันปนเปมันผสมกันไปผสมกันมาหลายความรู้สึกอะเป็น feelings ที่เติม s ได้นะคะมีหลายๆความรู้สึกว่าผมจะบอกเล่าเรื่องราวส่วนตัวของตัวเองดีไหม because I worry that it might distract you from the principles themselves and from the timeless and universal cause-effect relationships that inform them แล้วแต่ผมก็เพราะว่าผมกังวลว่ามันจะทำให้คุณไขว้เขวไปจากหลักการจากตัวหลักการนะคะแล้วซึ่งจริงๆแล้วมัน timeless มันข้ามผ่านการเวลาได้แน่นอนมัน lasting forever นะคะมันคงอยู่ตลอดกาลได้เป็น universal cause effect relationships ก็คือเป็นเหตุปัจจัยให้กันและกันนะเป็นความสัมพันธ์แบบนั้น cause and effect ที่ทำให้เกิดสิ่งนี้ but for that reason I wouldn't mind if you decided to skip this part of the book เพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลเนี้ย
เขาเลยจะบอกว่าผมไม่มายเลยนะผมรู้สึกว่ามันไม่เป็นไรเลยถ้าคุณจะไม่อ่านก็ได้ถ้าจะไม่อ่านส่วนนี้ก็ได้ but if you do read it try to look past me and my particular story to the logic and merit of the principles I describe แต่ถ้าเกิดคุณอ่านนะให้คุณมองข้ามตัวผมไปแล้วก็เรื่องราวบางอย่างของผมให้ไปถึงให้เห็นถึง logic ให้เห็นถึงหลักการคิดหลักเหตุผลนะคะแล้วให้ไปดูถึงคุณค่าของ principles ที่ผมได้อธิบายเอาไว้แทน think about them weigh them ให้คิดถึงมันแล้วก็ลองพิจารณาให้น้ำหนักมัน and decide how much if at all they apply to you and your own life แล้วตัดสินใจเอาว่าคุณจะนำปรับไปใช้กับชีวิตของตัวเองเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะคะกับสถานการณ์ของตัวเอง your life circumstances and specifically whether they can help you achieve your goals whatever they may be แล้วก็ว่ามันจะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายของตัวเองได้ไหมอันนี้เหมือนไม่ได้มาขายนะคะเหมือนไม่ได้มาขายเหมือนบอกให้ข้ามไปเหอะข้ามไปก็ได้แล้วแต่แต่ว่า part 2 นะคะ life principles ก็คือเป็นหลักการการใช้ชีวิตละ the overarching principles that drive my approach to everything are laid out in life principles in this section I explain my principles in greater depth and show how they apply in the natural world คือเป็นหลักการที่ก็จะให้เห็นทุกๆหลักการเลยนะคะที่มันทำให้ผมทำงานต่างๆพวกนั้นแหละทุกๆหลักการเลยว่าผมตัดสินใจอะไรยังไงบ้างก็เหมือนจะถูกเขียนออกมาแผ่ให้คุณดูเลยอะว่าเป็น life principles 1 2 3 4 5ยังไงบ้างซึ่งในเซกชันนี้ผมจะอธิบายลึกขึ้นนะคะจะอธิบายลึกขึ้นว่าหลักการแต่ละหลักการที่ใช้เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วให้แสดงให้เห็นว่ามันนำไปปรับใช้ในสถานการณ์ในโลกใบนี้ได้ยังไงบ้าง in the natural world in our private lives and relationships ในชีวิตส่วนตัวของเราในความสัมพันธ์ของเรา in business and policy making ว่าคุณจะไปตั้งนโยบายยังไงคุณจะไปทำธุรกิจยังไง and of course at Bridgewater แล้วจะได้เห็นตัวอย่างการนำไปใช้ใน Bridgewater ด้วย I will share the 5-step process I have developed for achieving one's goals and making effective choices ผมจะแบ่งปัน5กระบวนการ5 step นะคะที่ผมได้สร้างขึ้นมาในการที่จะไปให้ถึงเป้าหมายแล้วก็จะตัดสินใจอย่างมีประสิทธิภาพได้ยังไง I will also share some of the insights I've gained into psychology and neuroscience and explain how I apply them in my private life and in my business แล้วผมก็จะเล่าให้ฟังด้วยว่ามันจะมี insights ก็คือ understanding of true nature คือการเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงนะคะว่าที่ผมได้รับผ่านpsychology ผ่านจิตวิทยาแล้วก็ผ่านneuroscience ด้วยนะคะ neuroscience ก็คือ the scientific study of nerves ก็คือการศึกษาพวกเส้นประสาทอะไรอย่างเงี้ยพวกสมองอะไรพวกเนี้ยวิทยาศาสตร์สมองอะไรพวกเนี้ยค่ะแล้วก็ explain how I apply them นะคะแล้วก็จะอธิบายให้ด้วยว่าเขาเอาไปใช้ยังไงในชีวิตส่วนตัวและในโลกธุรกิจด้วย this is the real heart of the book because it shows how this principle can be applied to most anything by most anyone นี่คือหัวใจสำคัญของหนังสือเล่มนี้ก็คือพาร์ทที่2นั่นเองเพราะมันจะอธิบายเลยว่าเฮ้ยคุณจะเอาไปใช้มันคือเขาจะบอกว่ามันเอาไปใช้ได้กับทุกคนนั่นแหละในทุกคนทุกสถานการณ์อะไรประมาณนี้นะคะส่วน part 3 work principles you will get a close-up view of the unusual way we operate at Bridgewater ในหลักการการทำงานเนี่ยนะในส่วนที่3นะคะคุณจะเห็น close-up view นะคะคุณจะเห็นมุมมองที่มันใกล้เข้าไปอีกว่าเขาทำงานยังไงใน Bridgewater ซึ่งมัน unusual นะซึ่งมันแตกต่างไปจากที่อื่นมากๆ I will explain how we have coalesced our principles into an idea meritocracy what is that มันเป็นคำเรียกชื่อของระบบการปกครองอย่างหนึ่งเหรอ meritocracy นะคะก็คือเน้นเสียงหนักพยางค์ที่3นะคะ meritocracy MERIT merit มาจากแบบว่าทำบุญมีคำว่าทำบุญเข้ามาแล้ว a country or social system where people get power or money on the basis on their ability คือการที่ได้รับสิ่งตอบแทนได้รับผลตอบแทนได้รับเงินได้รับอำนาจ based on ความสามารถของแต่ละคนของเขาเองนะคะซึ่ง the group of people with power in this kind of social system โอเคเป็นระบบการปกครองแบบที่คือเก่งมากก็ได้เยอะ
เก่งมากก็ได้เยอะตามความสามารถได้ตามความสามารถเราใช้คำว่า meritocracy นะคะ meritocracy คือ MRIT ที่แปลว่า merit คือทำบุญนั่นแหละแล้วก็ใส่ crazy เข้าไปนะคะใส่CRACY ไม่ใช่ crazy ที่แปลว่าบ้านะ meritocracy เหมือน democracy นั่นแหละค่ะเหมือนแบบประชาธิปไตยอะไรพวกนั้นแหละแต่ไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรมีคำสวยๆไหมถ้าใครรู้บอกทีนะคะก็เลยบอกว่าผมเนี่ยมีการใช้ที่เขาได้ใช้หลักการพวกนี้นะคะใช้ our principles เพื่อที่จะทำให้องค์กรเนี่ยมันสามัคคีเป็นกลุ่มเป็นก้อน into an idea meritocracy that strives to deliver meaningful work and meaningful relationships แล้วมันก่อให้เกิดงานที่มีความหมายคือผลงานดีอะว่างั้นเถอะนะคะผลงานดีแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีในองค์กรด้วยเนาะthrough radical truth and radical transparency คำว่า radical เนี่ยแปลว่า very new and different คือผ่านความจริงที่มันแตกต่างแล้วมันก็ใหม่มากๆนะคะ and radical transparency คือ the quality of being clear คือมันไม่มีอะไรปิดบังเลยอะคือมันเป็นความจริงที่ช่างโปร่งใสซะเหลือเกินเลยแบบอารมณ์นั้นอะ I will show you how this works at a granular level and how it can be applied to nearly any organization to make it more effective ผมจะให้คุณเห็นเลยว่าในแต่ละจุดเนี่ยผมเอาไปใช้ยังไงบ้างซึ่งจะบอกละเอียดมากๆในองค์กรของผมเองแล้วคุณจะสามารถเอาไปใช้ในองค์กรของคุณได้ด้วยนะคะว่าในองค์กรอะไรก็แล้วแต่มันจะมีประสิทธิภาพมากๆ as you will see we are simply a group of people who are striving to be excellent at what we do เพราะว่าคุณก็จะเห็นนะว่าพวกเราก็เป็นแค่คนกลุ่มหนึ่งในองค์กรที่ตั้งใจทำแล้วก็พยายามอย่างหนักมากที่จะถึงระดับที่เขาเรียกว่า excellent try to be excellent at what we do เขาพยายามทำสิ่งต่างๆอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ and who recognize that we don't know much relative to what we need to know และเป็นกลุ่มคนที่ตระหนักรู้ว่าตัวเองพวกเราเนี่ยก็ไม่ได้รู้อะไรที่เราจำเป็นต้องรู้มากเท่าไหร่หรอกอารมณ์แบบว่าคือเป็นกลุ่มคนที่ไม่มีใครคิดว่าตัวเองรู้อะไรดีสักอย่างแต่ทำมันได้เป็นอย่างดีว้าวสุดยอดมากเลย we believe that thoughtful unemotional disagreement by independent thinkers can be converted into a believability weighted decision making that is smarter and more effective than the sum of its parts wow I like this เขาบอกว่าพวกเราเนี่ยเชื่อว่า disagreement การขัดแย้งความขัดแย้งโดยที่มันปราศจากการใช้อารมณ์แล้วมันเต็มไปด้วยความคิดคือเป็นความขัดแย้งนะแต่ปราศจากอารมณ์แล้วมันเต็มไปด้วยความคิดเนี่ยโดยกลุ่มคนที่เป็นนักคิดที่เป็นอิสระออกจากกันเนี่ยค่ะมันสามารถแปลเปลี่ยนให้กลายเป็นการตัดสินใจที่เขาเรียกว่าอะไร believability weighted decision making ก็คือตามน้ำหนักความน่าเชื่อถือแปลตามภาษาไทยเขาไปก่อนนะคะว่ามันเป็นวิธีการที่มันฉลาดกว่าและมีประสิทธิภาพมากกว่านะคะด้วยbecause the power of group is so much greater than the power of an individual เพราะว่าพลังอำนาจของการรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าคิดคนเดียวอยู่แล้วอะนะคะกว่าส่วนบุคคลอยู่แล้ว I believe these work principles are even more important than the life principles on which they are based ผมเชื่อว่าหลักการทำงานพวกนี้มันสำคัญกว่าหลักการของชีวิตที่มัน based on ซะอีกอารมณ์แบบเป็นส่วนที่ต่อยอดออกมาแล้วมันสำคัญกว่าหลักการของชีวิตเพราะฉะนั้นส่วนที่2ส่วนที่3เนี่ยต้องอ่านคือพลาดไม่ได้นะคะพลาดไม่ได้แต่ว่าส่วนแรกเนี่ยเราจะข้ามก็ได้ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวขอ what will follow this book อ่านจบแล้วมีอะไรต่อด้วยเหรอเขากำลังโฆษณาแอปของเขาค่ะมันก็จะมี interactive book in the form of an app that would take you into videos and immersive experiences so that your learning is more experiential คือประสบการณ์เรียนรู้จะได้มากขึ้นอะไรประมาณนั้นไปดูแอปต่อของเขาได้นะคะแล้วก็จะมี volume 2 อีกก็จะเป็นเรื่องของ economics and investments ซึ่งเดี๋ยวเราก็ไปพูดกันทีหลังก็แล้วกันนะคะโอเคแล้วเขาก็เลยบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาส่งต่อหลักการพวกนี้ต่อได้แล้วเนี่ย after that there will be no advice I can give that would not be available in these two books มันก็จะไม่มีคำแนะนำแห่งชีวิตและการทำงานใดที่ผมจะสามารถที่ผมจะให้แล้วที่มันอยู่นอกเหนือจากหนังสือ2เล่มนี้นะคะ
แล้วเขาก็เลยบอกว่า and I'll be done with this phase of my life แล้วก็ช่วงชีวิตนี้ก็จะจบลงได้อย่าง happy happening นะคะว้าวดีจังก็เขาก็เลยให้คำมาค่ะว่า think for yourself คิดเพื่อตัวเองนะคะ think for yourself what do you want ข้อที่1คุณต้องการอะไร and what is true อะไรคือความจริง and what are you going to do about it แล้วคุณจะทำยังไงกับความจริงนั้นเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมาย